วันนี้มาดูวิธีจัดเบรกอาหารว่างกันนะคะทุกคนนี่เลยนะคะงานที่ชอบงานที่ใช่วันนี้พี่อู้ให้เป็นขนมไทยนะคะเป็นนี่ข้าวเหนียวหน้าสังขยาแล้วก็วุ้นหลากสีแต่ว่าอร่อยนะคะจัดง่ายๆค่ะเอาภาชนะมาทำความสะอาดพร้อมกับใบตองก็ทำความสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็วางนะคะทุกคนแล้วก็เราก็วางเอาเข่งน้อยๆเนี่ยซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องจักสานนะคะราคาก็ไม่แพงเนาะเอามาจัดใส่ให้เก๋ไก่ที่จริงถ้าวางเป็นขนมขนมสังขยาอย่างเดียวก็วางได้แต่ดูไม่สวยแต่พอเราเพิ่มภาชนะเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยจะทำให้อาหารน่าทานมากๆนะคะทุกคนเอาไอเดียไปจัดกันได้นะคะทุกคน